สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Not X Gaming ครับและแน่นอนครับว่าครั้งนี้พี่ลิงก็จะมาสรุปเดฟสตรีมครั้งที่191ซึ่งบอกเลยครับว่ามีเนื้อหาและข้อมูลที่เยอะมากแล้วก็น่าสนใจมากๆด้วยและที่สำคัญเนื้อหาส่วนใหญ่ก็จะมาถึงในเดือนธันวาคมนี้แล้วส่วนเนื้อหาจะมีอะไรบ้างและจะมาตอนไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเรามาเริ่มจากเรื่องเล็กๆกันก่อนครับสำหรับกิจกรรมแรกนะครับก็จะเป็นกิจกรรม Tenobome ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่ทำมาเพื่อต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสโดยที่ทางปีนี้นะครับเกม Warframe ก็จะจัดแคมเปญร่วมกับองค์การการกุศล Big Brother Big Sister โดยเหล่าผู้เล่นนะครับสามารถส่งกิฟต์ให้กับเพื่อนๆได้และถ้าจำนวนไอเทมถูกส่งกิฟต์ครบจำนวน 100,000 ไอเทมพวกเราก็จะได้กิฟต์เหล่านี้เป็นรางวัลครับซึ่งก็จะเป็นกิฟต์ที่มีธีมเข้ากับเทศกาลคริสต์มาสพร้อมกับทางที่ Digital Extreme นะครับก็จะบริจาคเงิน $60,000 แคนาดาให้กับโครงการ Big Brother Big Sister ด้วยต่อไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรมในเรื่องของงาน TennoCon ปี 2026 ซึ่งก็จะเกิดขึ้นในวันที่ 10-11 กรกฎาคมครับแต่ถ้าว่าตั๋วงาน TennoCon นะครับจะจำหน่ายในวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจจะไปร่วมงาน TennoCon ที่จัดขึ้นที่เมืองลอนดอนประเทศแคนาดาก็เตรียมตัวซื้อตั๋วเหล่านี้ไว้ได้เลยครับแต่ส่วนตัวพี่ลิงแล้วอาจจะต้องขอบายครับเพราะว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตั๋วเข้างานครับแต่ว่าเป็นตั๋วเครื่องบินซึ่งมีราคาแพงมากแต่ถ้าใครอยากให้พี่ลิงไปเก็บภาพบรรยากาศภายในงานก็สามารถสปอนเซอร์เข้ามาได้นะจ๊ะส่วนในเรื่องของ Digital Ticket ตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวออกมาครับเดี๋ยวเอาไว้มีความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวพี่ลิงจะมาแจ้งอีกทีนะครับมาต่อกันที่เรื่องถัดไปเลยครับซึ่งเนื่องจากปี 2026 นะครับก็จะเป็นปีนักสัตว์ปีมะเมียครับทางเกม Warframe นะครับก็จะมีการเปิดเผยดีลักซ์สกินให้เข้ากับธีมตรุษจีนปีมะเมียด้วยและผลที่ได้ก็คือเราจะได้ดีลักซ์สกินของ Warframe ดากัดครับซึ่งบอกตามตรงเลยครับว่าดูจากดีไซน์แล้วถึงแม้ว่าโดยส่วนตัวแล้วพี่ลิงจะไม่ค่อยได้เล่น Warframe ดากัดนะครับแต่คิดว่าพี่ลิงคงไม่รอดครับได้ซื้อแน่ๆและที่จะมาพร้อมกับดีลักซ์สกินของดากัดนะครับก็จะเป็นดีลักซ์สกินของเคทหรือว่าเจ้าม้าบินในโหมดดิวรี่นั่นเองและนอกจากนี้นะครับในแพ็คดีลักซ์สกินก็จะมีรูปน่ารักของเจ้าเคทด้วยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจแพ็คดีลักซ์สกินของดากัดนะครับก็จะถูกปล่อยมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แต่ก่อนจะถึงเวลานั้นนะครับทาง DE ได้บอกว่าในช่วงเดือนมกราคมสำหรับใครที่ยังไม่มี Warframe ดากัดเพื่อนๆสามารถหาได้ง่ายๆจากกิจกรรม Alert ครับหรือพูดง่ายๆก็คือในช่วงเดือนมกราคมเกม Warframe นะครับจะมีมิชชั่น Alert ที่จะแจก Warframe ดากัดให้กับผู้เล่นครับต่อไปก็จะเป็นข่าวคราวเกี่ยวกับ Warframe Prime ตัวใหม่ Gyre ครับซึ่งเราอาจจะเห็นรูปร่างหน้าตาของ Warframe Prime ตัวนี้มาบ้างแล้วแต่ถ้าว่าในเดฟสตรีมครั้งนี้นะครับเราจะได้เห็นกับซิดาน่าเกาะอกเกาะแขนแล้วก็เกาะขาที่จะมาพร้อมกับ Gyre Prime ในแพ็ค Accessory และอาวุธ Prime ที่จะมาพร้อมกับ Gyre Prime ก็คือ Alternate Prime กับ Kestrel Prime ครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะมาพร้อมกันใน Patch DOPs ครับวันที่ 10 ธันวาคมที่จะถึงนี้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็เตรียมตัวได้เลยครับและอีกสกินหนึ่งที่จะมาพร้อมกับแพ็ค DOPs เลยก็คือสำหรับสกินวอลูน่านะครับสำหรับพี่ลิกแล้วรู้สึกว่ามันมีความเป็นซีโนมอฟอยู่ไม่ใช่น้อยเลยแต่โดยรวมนะครับมันก็ดูเท่แล้วมันก็ดูใหญ่มากๆแต่ก็เป็นว่านอกจากตัวสกินแล้วในเซตวอลูน่าดีลักซ์นะครับก็จะมาพร้อมกับอีฟิเมราที่จะมีลักษณะคล้ายกับหางของม้าป่าครับซึ่งอันนี้พี่ลิงต้องขอบอกเลยครับว่าสวยแค่นี้พี่ลิงก็ซื้อแล้วครับแต่ยังไม่พอครับเพราะว่าในเซตดีลักซ์อันนี้เราจะได้สกินขวานมาด้วยครับถึงพี่ลิงจะไม่ค่อยได้เล่นอาวุธประเภทนี้แต่ก็ต้องบอกเลยครับว่าโคตรเท่วันที่10นี้ก็ต้องเสียตังค์อีกแล้วครับส่วนเรื่องถัดไปนะครับในเดฟสตรีม191ครั้งนี้ก็จะมีการเปิดตัวเทรลเลอร์อันใหม่ครับซึ่งก็จะเป็นเทรลเลอร์ของ DOPs เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันเป็นยังไงและมีอะไรบ้าง Tenno, the truth of Tao must not be taken from us again. Finally, let us dance.จากที่เราเห็นในวิดีโอสั้นๆนะครับก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับ DOPs ที่สอดแทรกคอนเทนต์ใหม่แล้วก็โหมดเกมใหม่ลงไปด้วยครับและเมื่อพูดถึงโหมดเกมใหม่ทางผู้พัฒนานะครับก็เป็นห่วงผู้เล่นครับโดยเฉพาะผู้เล่นใหม่ที่เกรงว่ากว่าผู้เล่นใหม่จะเข้าถึงคอนเทนต์เหล่านี้ได้ก็อาจจะต้องใช้เวลานานมากครับพวกเขาก็เลยได้ตัดสินใจครับที่จะให้ผู้เล่นใหม่สามารถเข้าถึงคอนเทนต์เหล่านี้ได้โดยที่ไม่ต้องผ่านเควสแต่ก็จะมีข้อความเตือนเด้งขึ้นมาครับว่าถ้าผู้เล่นต้องการที่จะลงคอนเทนต์เหล่านี้อาจจะเป็นการสปอยเนื้อเรื่องและอาจจะทำให้อรรถรสในการเล่นเกมลดลงซึ่งอันนี้ก็เป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆครับเพราะว่าบางคนนะครับอาจจะเล่นเกม Warframe โดยเล่นกับเพื่อนๆแต่มันอาจจะติดตรงที่ว่าเราเพิ่งมาเล่นเกมได้ไม่นานมันเลยทำให้เราไม่สามารถร่วมเล่นกับเพื่อนๆที่เล่นมาก่อนหน้านี้ได้ครับและทางผู้พัฒนาก็เล็งเห็นถึงปัญหานี้ครับทางผู้พัฒนาก็เลยเปิดทางเลือกให้กับผู้เล่นที่จะสามารถข้ามเนื้อเรื่องไปเล่นคอนเทนต์กับเพื่อนๆคนอื่นก่อนได้ครับ
ต่อไปก็เป็นเรื่องที่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะรอคอยอยู่เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Warframe ตัวใหม่ตัวที่63ครับและนั่นก็คือ Warframe ที่มีชื่อว่า Uriel ครับสำหรับ Warframe Uriel นะครับเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นดีไซน์แล้วก็ ability บางส่วนไปบ้างแล้วแต่ว่าสิ่งที่มันทำให้พี่ลิงตื่นเต้นมากๆเลยนั่นก็คือ Warframe Uriel จะมาพร้อมกับอาวุธใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนใน Warframe ครับและมันก็มีชื่อว่า Wincubus ซึ่งความพิเศษของอาวุธชิ้นนี้ก็คือมันจะถูกนับว่าเป็นอาวุธ primary และอาวุธ melee ด้วยนั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆติดตั้งอาวุธ Wincubus ลงไปมันจะไปอยู่ในทั้งช่อง melee และ primary ครับแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นอาวุธชิ้นเดียวกันการติดตั้งมอดก็ยังแยกกันอยู่ดีครับในส่วนของ primary นะครับก็ต้องติดตั้งมอดประเภท rifle และในส่วนของ primary passive เขาบอกว่าถ้าเราทำการ headshot ศัตรูได้มันก็จะเป็นการเพิ่มดาเมจให้กับฝั่ง melee ครับและในทางกลับกันนะครับถ้าเราใช้ทางฝั่ง melee ฆ่าศัตรูได้มันก็จะเป็นการเพิ่ม ammo efficiency ให้กับทางฝั่งอาวุธ primary ด้วยและจากที่เราเห็นนะครับเราก็จะเห็นว่าอาวุธ Wincubus จะมีลักษณะการยิงเทเลนัดครับคล้ายๆกับ Cyberus ส่วนทาง melee นะครับลักษณะการโจมตีพี่ลิงต้องบอกเลยครับว่าไม่คุ้นมากๆพี่ลิงก็เลยทำการย้อนกลับไปดูนิดนึงนั่นเลยทำให้เราแอบรู้มาว่าเดี๋ยวเราจะได้มีมอสแตนใหม่ที่มีชื่อว่า Harrowing Spine แน่นอนหลังจากจบจากอาวุธ Signature แล้วนะครับเราก็กลับมาที่ Warframe Uriel ซึ่งในรอบนี้เขาก็จะเปิดเผยเกี่ยวกับสกิลของเขาทั้งหมดเลยเรามาเริ่มกันที่ Passive ของ Uriel ก่อนนะครับ Passive ของ Warframe Uriel นะครับนั่นก็คือเขาจะมีปีศาจติดตามมาด้วย3ตัวด้วยกันซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็มีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปครับอย่างปีศาจตัวแรกนะครับที่มีชื่อว่า Cade Neck โดยความสามารถของเขาเนี่ยเขาสามารถเชื่อมต่อโซ่กับศัตรูหลายตัวได้ครับและศัตรูเหล่านั้นที่โดนโซ่เชื่อมต่ออยู่ก็จะโดนดาเมจร่วมกันครับแถมศัตรูพวกนี้จะโดนสถานะสโลว์ด้วยซึ่งถือว่าดีมากครับสำหรับการ CC ศัตรูและกำจัดศัตรูแบบเป็นกลุ่มไปพร้อมๆกันเลยสำหรับปีศาจตัวถัดไปนะครับจะมีชื่อว่าเกาฟากอลักษณะการโจมตีของมันได้จะเหมือนกับเฟสฮักเกอร์มากๆครับโดยที่มันนะครับจะบินไปเกาะกับศัตรูแล้วก็สร้างดาเมจต่อเนื่องอยู่บริเวณรอบๆศัตรูที่โดนเกาะครับซึ่งดาเมจที่ได้ก็จะเป็นดาเมจประเภทไฟและเมื่อศัตรูที่โดนเกาฟากอเกาะหน้าตายลงมันก็จะทำการดรอปทั้ง Energy Orb และ Health Orb จำนวนหนึ่งครับสำหรับปีศาจตัวถัดมานะครับจะมีชื่อว่าวิทาลัสและเมื่อมีศพของศัตรูอยู่บริเวณใกล้ๆนะครับเขาจะเปลี่ยนให้ศพเหล่านั้นกลายเป็นรูนหรือว่าสัญลักษณ์ที่ลอยอยู่กลางอากาศครับโดยที่รูนเหล่านี้นะครับเมื่อเราเข้าไปเก็บมันก็จะเป็นกระสุนในอาวุธปืนของเราให้กลายเป็นธาตุไฟครับพร้อมอย่างเพิ่มอัตรายิงหรือว่าไฟเรทให้กับอาวุธปืนของเราด้วยและที่พี่ลิงพูดมาทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่สกิลแพสซีฟเท่านั้นนะครับพี่ลิงยังไม่ทันพูดถึงสกิลหลักของอูเรียลเลยแค่สกิลแพสซีฟอย่างเดียวก็โหดมากๆแล้วอะแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับสกิลของอูเรียลสกิลที่1สามารถทำให้เราบินได้ครับโดยเวลาที่เรากดสกิลที่1นะครับมันจะมีดูเรชั่นขึ้นมาและในช่วงเวลาที่สกิลยังทำงานอยู่เวลาที่เรากดบุลเลตจัมป์เราจะสามารถบินไปในอากาศแบบนี้ได้ครับซึ่งในระหว่างที่เราบินอยู่นั้นเราสามารถโจมตีศัตรูได้รวมถึงมาโฉบเก็บรูนบนพื้นได้ด้วยครับต่อไปสกิลที่2ครับมีชื่อว่า Remedium ในกรณีถ้าลูกสมุนปีศาจของเราเกิดตายระหว่างการต่อสู้สกิลที่2นี่แหละครับจะสามารถเรียกพวกมันกลับมาได้ยังไม่พอครับสกิลนี้สามารถฮีลเราพร้อมกับล้างสถานะผิดปกติที่เกิดขึ้นกับตัวเราได้ด้วยและสกิลที่3นะครับจะมีชื่อว่าเดโมเนียมโดยหลักๆของสกิลนี้นะครับจะเป็นการสร้างลูกไฟและบินเข้าไปหาศัตรูจำนวนหนึ่งและศัตรูที่โดนลูกไฟเหล่านี้นะครับก็จะส่งผลทำให้พวกมันเนี่ยได้รับความเสียหายมากขึ้นหลักๆเท่าที่พี่ลิงฟังมาก็มีเพียงเท่านี้เลยครับและมาถึงสกิลสุดท้ายครับสกิลที่4มีชื่อว่า Brimstone ซึ่งจะเป็นสกิลโจมตีแบบ AOE และมีรัศมีกว้างมากๆรวมถึงมีดาเมจที่สูงมากด้วยครับและถ้าเราอยู่ในพื้นที่บริเวณที่สกิลยังทำงานอยู่พวกปีศาจลูกกระจอกของเราก็จะทำงานเร็วขึ้นด้วยครับและจากที่ดูโดยรวมนะครับ Warframe Uriel จะมีลักษณะสกิลที่ใช้งานง่ายมากๆและพี่ลิงขอบอกเลยครับว่า Warframe Uriel มีสกิลแพสซีฟที่น่าสนใจมากๆด้วยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจเจ้า Warframe Uriel ตัวนี้มันก็จะถูกอัปเดตเข้ามาในเกมวันที่10ธันวาคมนี้ครับต่อไปนะครับในเดสตรีมครั้งนี้ก็จะมีตัวอย่างฉากโรแมนส์ระหว่างดิฟเตอร์ของเรากับแม่ชีมารีด้วยตรงนี้พี่ลิงก็ต้องขอยอมรับเลยครับว่าทีมงานเขาทำถึงจริงๆอย่างไอฉากตอนน้องมารีกัดปากนี่โอ๊ยตายแล้วตายใครก็ได้ช่วยสวดส่งวิญญาณให้พี่ลิงด้วยครับจังหวะนี้แหละครับพี่ลิงพร้อมแล้วครับที่จะเป็นศัตรูของพระเจ้าอย่างไรก็ตามนะครับถ้าใครจะจีบน้องเขาก็ต้องรอวันที่10นะจ๊ะต่อไปเราก็มาพูดถึงเรื่องโฟกัส expansion กันบ้างครับคือในแพท DOPs นะครับระบบโฟกัสของเราก็จะมีส่วนขยายเพิ่มเติมครับและนั่นก็รวมไปถึงท่าไม้ตายเทารอนสไตร์กด้วยซึ่งเราก็จำเป็นจะต้องมีอาวุธประจำแต่ละสายอยู่ครับและอาวุธพิเศษเหล่านี้จะมีชื่อว่า Tech Tourist Artifact และในระหว่างทีมงานที่เอาเมาส์ไปแย่อยู่นะครับเราก็เห็นอะไรบางอย่างครับถึงแม้ว่าจะเห็นอยู่แวบเดียวแต่เราก็สามารถแคปเอาไว้ได้ครับเลยทำให้เรารู้ว่าเราจำเป็นจะต้องไปหาไอเทมใหม่มาสำหรับแลกของพวกนี้ครับต่อไปเรามาดูรายละเอียดที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาในระบบของโฟกัสกันบ้างครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่าโฟกัสถูกเพิ่มเข้ามาเป็นจำนวนหนึ่งเลยแถมยังมีโหนดโฟกัสประเภทเวบาวด้วยซึ่งตรงนี้นะครับทำให้เรารู้ว่าเราต้องเตรียมตัวด้วยการฟาร์มแต้มโฟกัสไว้จำนวนหนึ่งเพื่อรอรับกับแพทช์ที่กำลังจะมาถึง
นอกจากนี้นะครับอุปกรณ์ Equipment ของ Operator Drifter ของเราไม่ได้มีเพียงแค่แอมแล้วครับแต่จะมีอาวุธ Tectoris ด้วยซึ่งเจ้าอาวุธพวกนี้นะครับสามารถใส่อาร์เคนได้ครับรวมถึงใส่มอดได้ด้วยและถ้าเพื่อนๆสงสัยว่ามอดหรืออาร์เคนพวกนี้เราสามารถหาได้จากไหนตรงนี้พี่ลิงก็ต้องขอสารภาพเลยครับว่ายังไม่มีข้อมูลครับแต่เพื่อนๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปครับถ้าเกิดพี่ลิงได้ข้อมูลอะไรมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ลิงรีบเอามาบอกอย่างแน่นอนและถ้าเพื่อนๆกลัวพลาดข้อมูลกันแล้วก็กดกระดิ่งติดตามหรือว่ากด Subscribe ไว้ได้นะครับจะได้ไม่พลาดกัน ต่อไปนะครับทาง DE ก็จะมีการโชว์แอนิเมชันของเทารอนสไตล์ในแบบต่างๆครับและสำหรับเรื่องถัดมานะครับหลังจากแพท Dio Peace เข้ามาแล้วเกม Warframe นะครับก็จะมีกิจกรรม Operation Blood of Perita ซึ่งก็จะมีของคอสเมติกประจำกิจกรรมซึ่งก็จะเป็นของรางวัลที่เราสามารถหาได้ในเฉพาะกิจกรรม Operation Blood of Perita เท่านั้นด้วยโดยที่หลังจากแพทอัปเดต Dio Peace เข้ามาแล้วเพื่อนๆทุกคนสามารถเข้าร่วมกิจกรรม Operation Blood of Perita โดยการมาที่ Console Navigation และที่คอนโซลนั้นก็จะมีคำสั่ง Dark Refactory อยู่และเมื่อเพื่อนๆกดเข้ามาแล้วก็จะเจอกับโหมดเกมอยู่2โหมดด้วยกันครับนั่นก็คือ Descendia ที่พี่ลิงเคยอธิบายไว้แล้วในคลิป Dev Stream คราวก่อนซึ่งลักษณะมิชชั่นก็จะเป็นเหมือนการลงทาวเวอร์แต่ทว่าในรอบนี้เราจะมาดูที่ Perita Rebellion ครับภายในนี้นะครับเราสามารถเลือกทำภารกิจได้3แบบแต่ทว่าใน Dev Stream ครั้งนี้นะครับเขาจะโชว์เราแค่ Recall Hunhurus ส่วนที่ด้านล่างนะครับที่เป็น Focus Coup มันจะเป็นบัฟที่เราจะได้รับภายในด่านนี้ครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเลือก Cenuric มาและเราสามารถทำตามเงื่อนไขภายในด่านได้จนครบเราก็จะได้รับบัฟ Ability Strength และ Ability Duration เพิ่มขึ้น 25% ครับและคอนเซปต์หลักของการเล่นโหมดนี้นะครับคือผู้เล่นจะมีเวลาทั้งหมด12นาทีและภายใน12นาทีนี้เพื่อนๆจะต้องทำภารกิจให้ได้มากที่สุดครับซึ่งภารกิจในนี้ก็จะมีหลากหลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นการกำจัดศัตรูคุ้มกันอ็อบเจกต์หรือแม้กระทั่งการตามหาไอเทมต่างๆก็มีครับส่วนว่าเราจะได้ภารกิจอะไรบ้างนั้นก็ขึ้นอยู่กับการสุ่มครับและเมื่อเรายิ่งทำภารกิจสำเร็จตัวเราก็จะยิ่งได้รับบัฟเพื่อไปสู้กับบอสในเฟสสุดท้ายครับและภายในด่านนะครับเราสามารถใช้พาราซอนฮุกที่จะทำให้เราเคลื่อนที่ไปยังจุดต่างๆได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นด้วยและนอกจากนี้ในระหว่างที่เราทำภารกิจเราก็อาจจะเจอไอเทมคอที่มีหน้าตาแบบนี้และถ้าเราเก็บครบ3อันเราก็จะได้รับบัฟเพิ่มเติมเข้าไปอีกครับและในระหว่างการต่อสู้นะครับเราก็จะมีโอกาสเจอกับพรามการ์ดครับซึ่งมันคือวอลเฟรมพรามที่จะออกมาขัดขวางผู้เล่นซึ่งวอลเฟรมพรามที่จะออกมาขัดขวางเราก็จะมีความเป็นไปได้อยู่6ตัวด้วยกันครับมันก็เลยทำให้พี่ลิงถึงบางอ้อเลยครับว่าไอ้รูปวอลเฟรมทั้ง6ตัวนี้เขาเอามาโชว์เราทำไมสรุปก็คือมันเป็นเพราะว่ามันจะมากลายเป็นศัตรูเราในด่านนี้นั่นเองและเมื่อเวลาหมดครบ12นาทีแล้วฮันฮูลัสหรือว่าบอสใหญ่ประจำพริต้าก็จะปรากฏตัวออกมาครับซึ่งการจะสู้ง่ายหรือสู้ยากนั้นส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับจำนวนภารกิจที่เราทำสำเร็จก่อนหน้านี้และนี่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลคร่าวๆครับกับการเล่นโหมดพริต้าตอนนี้เราก็มาสรุปกันดีกว่าครับว่าในวันที่10ธันวาคมนั้นจะมีอะไรมาบ้างอย่างแรกเลยนะครับก็จะมีเควสเนื้อเรื่อง Dio Peace ต่อมาก็จะเป็นโปรโตเฟรมใหม่3ตัวครับใน Devil Triad ซึ่งได้แก่โปรโตเฟรม Hero Wisp แล้วก็ Uriel ครับต่อไปนะครับของที่จะเข้ามาใหม่ก็คือ Warframe ตัวที่63ครับ Uriel แล้วก็จะมีอาวุธประเภทใหม่ครับอาวุธ Bayonet ต่อไปก็จะเป็นเรื่องส่วนขยายของ Focus Coup ที่จะมีส่วนเพิ่มเติมมากขึ้นรวมไปถึง Tauron Strike ด้วยหน้าตา Operator และ Drifter ได้รับการ Remaster โหมดการเล่นใหม่ทั้ง Descendia และ Perita Rebellion มีระบบคิมหรือว่าระบบคุยจีบกับ Devil Triad กิจกรรม Operation Blood of Perita Warframe Prime ตัวใหม่ Gyre Prime และ Voluna Deluxe Skin ครับส่วนข่าวๆเรื่องการรีเวิร์ก Warframe ตัวถัดไปนั้นยังไม่มีนะครับและสำหรับแพลตฟอร์มมือถือ Android ตอนนี้ก็ยังไม่มีกำหนดเปิดตัวนะครับแต่เพื่อนๆสามารถสมัครเข้าไปขอโค้ดทดลองเล่นได้นะครับตอนนี้และก่อนจากกันนะครับพี่ลิงก็ต้องขอบคุณคุณนากันกุลด้วยครับสำหรับแฟนอาร์ตน่ารักในรูปก็จะมีน้องนก3มีเจ้ากูสแล้วก็พี่ลิงดูดีอย่างกับน้องนนทนนท์แต่ถึงยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆครับน่ารักมากๆเลยแล้วนี่ก็เป็นทั้งหมดแล้วครับใน Dev Stream 191ที่พี่ลิงได้ทำการสรุปและเอาเนื้อหาสำคัญมาบอกกับเพื่อนๆถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดหรือตกหล่นไปก็ต้องขออภัยมาด้วยครับและถ้าเป็นไปได้นะครับพี่ลิงอยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ลิงด้วยครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามไว้อยู่แล้วก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยครับเอาละครับส่วนตอนนี้พี่ลิงก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเพื่อนๆเล่นเกม Warframe ให้สนุกมีความสุขมากๆนะรักนะจุ๊บ